ประเด็นที่จะต้องติดตามกันแล้วก็เป็นประเด็นร้อนคือเมื่อสักครู่นี้ก็ว่าร้อนแล้วนะถึงกรณีเรื่องของผู้นำฝ่ายค้านเรื่องของฝ่ายค้านแล้วก็เรื่องนี้ที่หลายคนมองว่าเอ๊ะทำไมทางด้านของฝ่ายค้านเองเนี่ยไม่ได้พูดถึงเลยแต่มีนักวิชาการหลายคนประชาชนหลายคนเนี่ยกังวลใจถึงประเด็นเรื่องของการจับตามอง MOU 44 มันมาจาก MOU บันทึกข้อตกลงเมื่อปี 2544 หลังจากที่ทักษิณชินวัตรรับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีในปีนั้นนะก็มีการพูดคุยหารือกันนะถึงประเด็นเรื่องของพื้นที่อาจจะไม่ใช้คำว่าพื้นที่ทับซ้อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปดูเนี่ยย้อนไปตั้งแต่สนธิสัญญาจะเห็นว่าพื้นที่ของเกาะกูดที่เป็นปัญหาหรือว่าจังหวัดตราดที่เป็นปัญหาเนี่ยระบุชัดเจนจากฝรั่งเศสอยู่แล้วว่ามันเป็นพื้นที่ของประเทศไทยแต่หลายคนก็เลยมองว่าเอ๊ะประเด็นเรื่องนี้หลังจากนี้ไปเดี๋ยว 18-19 มีนาคมแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเดินทางไปที่กัมพูชาจะมีการพูดคุยเรื่องนี้ไหมหรือว่ารัฐบาลของคุณเศรษฐาทวีสินจะมีการพูดคุยเรื่องนี้จัดการเรื่องนี้อย่างไรบ้างล่าสุดนี้นะคะมีการเปิดเอกสารนะคะที่เรียกว่า MOU 44 จากกรณีที่หลายคนตั้งคำถามว่าเมื่อตอนปี 44 ตอนนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นยุครัฐบาลของทักษิณตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ครั้งนั้นเองเนี่ยมีการยอมรับหรือว่าการรับรู้ถึงการมีเส้นเขตไหล่ทวีปที่กัมพูชามีการประกาศเมื่อปี 2515 ในตอนนั้นเองไม่มีหลักกฎหมายใดๆไม่มีข้อเท็จจริงใดๆรองรับหลายคนก็เลยมองว่าบันทึกความเข้าใจระหว่างรัฐบาลไทยกับกัมพูชาในตอนนั้นมีข้อตกลงกันอย่างไรบ้างย้อนเท้าความกลับไปนิดหนึ่งนะคะการที่มีการพูดคุยกันระหว่างกัมพูชากับไทยเนี่ยเกิดขึ้นคือ 18 มิถุนายน 2544 นะก็เป็นการพูดคุยกันระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศของประเทศไทยก็คือคุณสุรเกียรติเสถียรไทยแล้วก็รัฐมนตรีทางด้านของกัมพูชาเป็นรัฐมนตรีอาวุโสประธานการปิโตรเลียมแห่งชาติกัมพูชาที่ชื่อว่าซกอันมีการพูดคุยลงนามกันเนี่ยที่กัมพูชาแต่ว่าเนื้อหาที่มีการลงนามกันในตอนนั้นที่มีการเปิดเผยเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องของการกระชับความผูกพันมิตรภาพนะเรื่องของสิทธิ์ทั้งสองประเทศอาณาเขตไหล่ทวีปเขตเศรษฐกิจจำเพาะทำให้เกิดประเด็นเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนเกิดขึ้นในการพูดคุยกันบันทึกข้อตกลงในครานั้นเนี่ยมีการพูดคุยกันว่าทั้งคู่ทั้งรัฐบาลของไทยแล้วก็กัมพูชาเนี่ยจะต้องมีการทำสัญญาทำข้อตกลงชั่วคราวที่มีลักษณะสามารถปฏิบัติได้ในเรื่องพื้นที่ที่มีการอ้างอิงสิทธิทับซ้อนกันอีกประเด็นเรื่องหนึ่งก็คือว่าจะต้องมีการเร่งรัดการเจรจา 1. ทำความตกลงสำหรับการพัฒนาร่วมกันทรัพยากรปิโตรเลียมซึ่งอยู่ในพื้นที่พัฒนาร่วมแล้ว 2. ตกลงแบ่งเขตซึ่งสามารถยอมรับได้ร่วมกันสำหรับทะเลอาณาเขตไหล่ทวีปเขตเศรษฐกิจจำเพาะแล้วก็รวมไปถึงพื้นที่นั้นต้องมีการแบ่งเขตถ้าดูทั้ง2ข้อนี้ลักษณะตรงนี้ถ้าเกิดไปดูเรื่องของแผนที่ควบคู่กันไปก็จะเห็นว่าเขาระบุให้ชัดเจนเลยว่าการปฏิบัตินั้นไม่สามารถที่จะแบ่งแยกกันได้มีการตั้งคณะกรรมการร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทางไทยหรือกัมพูชาในเรื่องของการรับผิดชอบข้อตกลงร่วมกันสนธิสัญญาหรือแม้กระทั่งการแบ่งเขตทะเลอาณาเขตไหล่ทวีปแล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการร่วมกันในการประชุมกันโดยสม่ำเสมอแต่เมื่อไปดูตรงข้อนี้เนี่ยย้อนตั้งแต่ตอนปี 44 จนถึงตอนนี้มีการประชุมคร่าวๆในประมาณ 6 ครั้งแต่การประชุมนั้นไม่เคยแล้วเสร็จเลยสักครั้งอีกหนึ่งประเด็นก็คือเรื่องของเงื่อนไขการมีผลใช้บังคับของการแบ่งเขตสำหรับการอ้างสิทธิทางทะเลต้องมีการทำบันทึกความเข้าใจและจะไม่มีผลกระทบต่อการอ้างสิทธิทางทะเลของแต่ละภาคีคือทั้งกัมพูชาและของไทยนั่นคือคนที่ทำสัญญาครับนะนี่คือ MOU ปี 44 ซึ่งหลายคนก็เลยจับตามองว่าหลังจากนี้ไปจะมีการรื้อตัวนี้กลับมาหรือไม่อย่างไรด้วยคือเรื่องนี้เนี่ยนะฮะวันนี้อาจารย์อัสดางยมนาคหรือว่าอาจารย์เอ็ดดี้นั้นเนี่ยก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเอาไว้เนี่ยว่า MOU 43เนี่ยเป็นการมันมี MOU 43มาก่อนนะฮะก็เป็นการสำรวจจัดทำเขตแดนปักหลักเนี่ยต่างๆเอาไว้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยใช้แผนที่เนี่ย1 ต่อ 200,000เป็นข้อผูกพันตามกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งการปักหลักเขตตอนนั้นเนี่ยมี74หลักปัจจุบันเนี่ยเหลือ73หลักเพราะหลักเขตที่22เนี่ยมี2หลักแล้วก็ยกเลิกกันไป1หลักและการจะต้องทำ MOU นั้นเนี่ยเพื่อสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนที่สูญหายหรือว่าถูกเคลื่อนย้ายกลับมาสู่ที่เดิมความมุ่งมั่นปรารถนาของกัมพูชาที่ใช้แผนที่เนี่ย1 ต่อ 200,000คงมีเหตุผลมาจากความพยายามย้ายหลักเขตที่73ไปตำแหน่งที่ต้องการเพื่อให้การประกาศเขตหลักไหล่ทวีปในปีพศ 2515
ของกัมพูชามีจุดอ้างอิงที่สมบูรณ์ในการลากเส้นเนี่ยผ่านเกาะกูดเพื่อเป็นอาณาเขตทางทะเลของกัมพูชาต่อมาเนี่ยในปี 2516 เนี่ยจึงมีทำการไทยเองเนี่ยก็ประกาศพื้นที่ไหลทวีปบ้างจึงเกิดพื้นที่ทับซ้อนกันและต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ในอ่าวไทยทั้งนี้เนี่ยการย้ายหลักเขตที่ 73 เป็นตำแหน่งที่ต้องการเพื่อการประกาศหลักเขตไหลทวีปในปี 2515 ของกัมพูชานั้นลากเส้นผ่านเกาะกูดเป็นอาณาเขตทางทะเลได้กระทำผิดมาตรฐานทางหลักวิชาการและการแบ่งเขตในทะเลที่สำคัญก็คือว่าจากข้อตกลงแบ่งปันหลักเขตแดนระหว่างไทยกับฝรั่งเศสเนี่ยหลังจากไทยเสียดินแดนไปมากมายซึ่งรวมถึงเสียประเทศลาวและกัมพูชาเนี่ยครับในฐานะประเทศประเทศสราชของประเทศไทยให้กับฝรั่งเศสและก็ฝรั่งเศสยอมก็คือจังหวัดตราดและก็เกาะแก่งต่างๆรวมถึงเกาะกูดให้ไทยคือหลักฐานที่มีการยืนยันว่าเกาะกูดเป็นของไทยเรื่องนี้เนี่ยครับดร.สรจักรเกษมสุวรรณก็เคยให้รายละเอียดเอาไว้นะครับว่าสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสเนี่ยเป็นที่มาแห่งการต้องเจรจาปักปันเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาและไทยกับลาวนั้นมีอยู่2ฉบับคือพคริสตศักราช 1904 ก็พศ 2447 และ 1907 คือพศ 2450 ซึ่งสยามกับฝรั่งเศสใช้แนวแม่น้ำโขงเนี่ยเป็นพรมแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำไหลจากเหนือลงใต้เนี่ยครับซ้ายแม่น้ำก็คือฝั่งตะวันออกเป็นของฝรั่งเศสขวาเนี่ยเป็นของสยามจนมาถึงแนวเทือกเขาดงรักซึ่งทอดตามแนวตะวันออกตะวันตกด้านเหนือของสันปันน้ำเทือกเขาดงรักเนี่ยเป็นของสยามด้านใต้ของสันปันน้ำเป็นของฝรั่งเศสแต่ไทยกลับเสียปราสาทพระวิหารให้กัมพูชาปราสาทและพื้นที่รอบปราสาทอยู่ด้านเหนือของสันปันน้ำแต่แผนที่กลับไปเขียนให้อยู่ในดินแดนของฝรั่งเศสและศาลโลกก็ไม่เข้าข้างไทยที่เราเป็นฝ่ายถูกตอนนั้นฉบับที่2เนี่ยปี 1907 เป็นการที่สยามยกดินแดนเสียมราชศรีโสพลและพระตะบองให้ฝรั่งเศสเพื่อแลกกับการที่ฝรั่งเศสยกด่านซ้ายก็คือจังหวัดเลยจันทบุรีตราดเกาะกูดและเกาะใกล้เคียงคืนให้ไทยตรงนี้เนี่ยไม่เกิดความขัดแย้งแต่อย่างใดเพราะทั้งสนธิสัญญาและแผนที่ระบุชัดเจนตราดและเกาะกูดนั้นเป็นดินแดนของสยามแต่ต้องตั้งข้อสังเกตไว้นะที่นี้ว่าก่อนสนธิสัญญาฉบับนี้เป็นการแบ่งเขตแดนทางบกมิได้มีส่วนใดที่เกี่ยวข้องกับเขตแดนทางทะเลซึ่งประเด็นสำคัญประเด็นปัญหาก็คือว่าการประกาศเขตทางทะเลของไทยและกัมพูชาเนี่ยในช่วงปลายทศวรรษ 1960 หรือว่าพศ 2503 และต้นทศวรรษ 1970 พศ 2513 ประเทศต่างๆของโลกที่เป็นเขตชายฝั่งและติดทะเลเปิดนั้นหรือว่าทะเลกึ่งปิดเนี่ยเช่นอ่าวไทยก็ตื่นตัวแนวโน้มของหลักกฎหมายระหว่างประเทศที่จะมีการประกาศไหลทวีปเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษซึ่งต่อมาเรียกเขตเศรษฐกิจจำเพาะซึ่งวิธีการต่างๆที่ดำเนินการในการปักปันนั้นเนี่ยศาลบอกว่าเป็นแค่วิธีการหนึ่งที่กฎหมายได้นำไปใช้เท่านั้นไม่ใช่หลักกฎหมายตายตัวทั้งนี้เนี่ยเพราะสภาพแวดล้อมในแต่กรณีเนี่ยมันก็แตกต่างกันแล้วมันก็ต่อมาจนถึงปี 2516 ประเทศไทยจึงประกาศเขตไหลทวีปในอ่าวไทยโดยเส้นแนวเขตด้านบนกดลงมาทางทิศใต้อย่างต่อเนื่องจากการอ้างเส้นฐานตรงรอบเกาะกูดจนถึงแนวทำให้สามารถเนี่ยอ้างเขตทางทะเลเนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนว่ากัมพูชาเนี่ยก็ไม่ยอมรับแนวเขตที่ไทยประกาศเพราะทับซ้อนกับที่กัมพูชาเนี่ยประกาศเอาไว้ก่อนหน้าตรงนี้เองเนี่ยทำไมรัฐบาลทักษิณเนี่ยจะยอมเสียโง่ให้กับกัมพูชาด้วยการไปยอมรับสิ่งที่กัมพูชาเนี่ยลากเส้นแดนเขตแบบมั่วๆตามตัวเองและยอมรับว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนทั้งที่ดินแดนมันคือผืนแผ่นดินของไทยเนี่ย 100% นี่อาจารย์อัสดางเขียนไว้แบบนี้การที่รัฐบาลไทยในสมัยนายทักษิณเนี่ยไปทำ MOU 44 หรือบันทึกข้อตกลงไทยกัมพูชาเกิดขึ้นในยุครัฐบาลทักษิณกลับไปยอมรับเส้นแดนตรงนั้นเนี่ยนะครับกับถ้าว่าไปรับรองสิ่งที่กัมพูชาเนี่ยกำหนดขึ้นมาเองตามใจตนเองจนเป็นเหตุพื้นที่ทับซ้อนระหว่างไทยกับกัมพูชาอยู่ด้านเหนือเส้นลัติจูด 141 องศาเหนือโดยใต้เส้นนี้ลงมายังมีประเด็นสำคัญเพราะคาดว่าจะเป็นแหล่งก๊าซน้ำมันจำนวนมหาศาลที่ทำให้กลายเป็นว่ากัมพูชามีสิทธิ์ในน่านน้ำซึ่งเป็นของไทย 100% มาแต่เดิมตรงนี้แหละนะครับก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าหลายคนนั้นตั้งข้อสงสัยว่าอยู่ๆฮุนเซนมาเยี่ยมนายทักษิณมันมีเรื่องนี้ไหมที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของผลประโยชน์บนพื้นที่ที่บอกว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนทั้งที่มันเคยเป็นของไทย 100% ครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ